มื้อนี้หิมะลดตกเด้อค่ะเด้อเบิ่งโลด ตอนนี้นี่9 โมงเช้าหิมะลงมืดดึกคือเลยตอนนี้มองไปทางไหนมีแต่หิมะบ่เห็นฟ้าเห็นหมอกมืดตึ๊บเลยเบิ่งโลดเด้อค่ะเด้อนี่ล่ะเมืองสวีเดนจะมาหยังแต่หยังตื่นขึ้นมามืดดึกคืออยู่อย่างนี้แหละเบิ่งโลดนี่ล่ะฟ้าหมอกสวีเดนตอนนี้ตื่นเช้าขึ้นมามื้อนี้หยุดเด้อค่ะหยุดตอนนี้หยุดมื้อนี้หยุดหิมะน่ะก็หนาประมาณนี้แหละUlf och Susie, kunde ni gå ur det andra mötet då? Eller ni hoppade det, eller vadå? Eller? Skulle inte ni vara med på något? Var det inte något annat? Jag för mig att det var något möte ni skulle ha idag. Jag skulle i alla fall... Nej. Ja, det här var synd. Ja, kan det vara. Men i så fall, vad är Daniel i sådana fall då? Där är han ju.
Men så länge man inte ska flyga hem ikväll så är det väl lugnt, eller vad tror ni? Okej, ja, får se. Just nu är det ingen sol kan jag säga. Ja, nej, jag också egentligen. Så det tänker det, så det blir som en patient liksom. Få läget under kontroll med sorg. Det är jättemysigt. Daniel har inte samma böjelse som Thomas. Han har inte helt med det. Yes. Ja, varför inte? Det kanske är bra. Under tiden så tänker jag bara visa här. Här ser man när barn ramlar. På kvicken går neråt här. Vi hänger upp det blir så här en rundring och rak sträckning här ute. Men vi kör igång igen, nu får börja. Kirsi var så här 52-50 expert, eller hur Kirsi? Men det var där vi ville leva upp och peka, det var bra. Även så här, Manhattan borde komma och köra samtidigt. Ja, ja. Det var ju tråkigt. Nej. Något annat? Men det får vi lära oss av. Men det vi kanske aldrig säga det som från något annat? Nej, Kirsi. Kirsi, jag har kollat lite här. Man har ju faktiskt förläggande varelse på lite parallellt. Det är inte helt ja, det var det. Vi flyttar upp till test då kanske? Inte riktigt, nej. Nej men vad ovanligt. Ska den blåsa är klart då eller? Ska vi bara ta en sån här X6 så får ni bestämma prata
drar den här till klart i alla fall. Då, för ความฝันของเด็กน้อยคนหนึ่งคืออยากเฮ็ดตามความฝันของเจ้าของให้สำเร็จอยากมีงานอยากมีเงินอยากมีบ้านอยากเฮ็ดให้พ่อแม่สบายในวันข้างหน้าถึงแม้ว่าสิมีอุปสรรคอีหยัง känner มาก ni att มาย ni kan dra den här till klart? Eller vill ni göra det เด็ก sen? น้อยคนนี้เขาบ่เคยย่อท้อเด็กน้อยคนนี้สิเฮ็ดตามความฝันของเจ้าของเพื่อให้คนที่อยู่รอบข้างมีความสุขและก็ให้คนทั้งฝ่าได้เห็นความสำเร็จ Och men jag vet inte om vi har kopplat något annat där. เป็นนังใดเนาะอยู่เทินเพิ่นเป็นนังใด คนใดเราพี่น้องคนอื่นก็ต้องกลับ Det ligger redan ändå. Det är การที่ดูหิมะตก เก่าเหมือนเดิมกับพ่อใหญ่ อยู่เมืองสวีเดน เรื่องเล่าพี่น้องหลากหลายเรื่องเล่า ไอ้นี่บ่ได้อยู่เหนือเด้อค่ะเด้อนี่อยู่อันเมืองหลวงอยู่เมืองสต็อกโฮล์ม ตาดำ หิมะก็ขนาดนี้ ๆเป็นบันแพงเห็นสีแนบขาพร้อม เบิ่งเด้อค่ะฟ้า เป็นบันแพงเนาะพี่น้องเนาะซึ่งการที่บอกไปแล้วผู้หญิงเป็นบันแพงกับเขามาอยู่กับวงสาวน้อยกำลังสีเขาพวกเดือนแล้วว่าจะสับซับก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป หลังจากที่เขามาอยู่กับบอสโจยุมานินเนี่ยเป็นลูกของบอสโจยุมานินออกซิงเกิลแรกของฝันมาลังหานกับประสบความสำเร็จอย่าง Ja, men då har jag satt det till den 11 här. Då. Så är de där två. น้องผู้หญิงเลยกับทีมงานก็ได้เข้าประพันธ์เพียงเลือกเขาสาอ้ายซึ่งถือว่าเป็นซิงเกิลที่2ในชีวิตของผู้หญิงเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เขาประพันธ์ออกมาแล้วมีเรื่องหนึ่งที่น้องผู้หญิงได้เล่าแล้วพ่อใหญ่มองมาเด็กน้อย16 ปีไว้แค่นี้เขาก็มีความคิดความอ่านถึงแม้ว่าจะของสีโด่งดังนี่คือเสียงแล้วก็ยังทำตามสัญญาพยายามที่จะตามสิ่งที่อาจจะของได้บอกกับพ่อแล้วก็ได้บอกกับแม่ไว้ในสิ่งที่หลายๆคนคิดพอถึงรอบเดียวนั่นก็คือผู้หญิงหลังจากเขาอ่านแล้วบอกว่านี่ก็ได้บอกกับบอสโจยุรินว่าพ่อ พ่อโจแน่นอนหนูอยากเก็บบุญให้พ่อได้ที่ดีพ่อได้หมายควบถึงพ่อเพื่อนพี่น้องก็คือพ่อแท้ๆของน้องซึ่งหลายๆคนก็คงพ่อดูแล้วว่าน้องผู้หญิงเป็นลูกที่ครอบครัวเพิ่นเพราะว่าพ่อที่นี่แหละกับแม่หน่อยได้แยกทางกันแล้วน้องผู้หญิง Men ตอ då น kan นี้ vi ju göra ได้ så ไป att ยุ่ när งกับ du พ่อ har ท่าน uppdaterat จะมาช่วย försvaret วัน så ท่าน kan นี้ du dra in testkortet till บ้านเกิดของพ่อ Väldigt แท้ på test ๆก็ kanske. พี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าพ่อ Absolut, absolut. เสียชีวิตลง Så att den här kortet kan man ju då dra in när han aktiverar in den ถ้ามีก็ได้ไปหาพ่อโตน้องผู้หญิงกลับมาดูแลอยู่ทางจังหวัดศรีสะเกษซึ่งท่านที่บอกไปแล้วพออีหลีของน้องนี่ชาวอุบลราชธานีเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วนี่เองช่วงนั้นนาสิประมาณกันยาเนาะพี่น้องเนาะนาสิประมาณกันยาเพราะว่าเห็นน้องได้โพสต์ไว้โยมตอนที่ได้ไปทำบุญด้วยก็ได้โพสต์ไว้ว่ากลับบ้านเขาแล้วพอต้องห่วงหนูขอสัญญาว่าเสียโต Det är alltid klart, det var ju det här med lagboken. Jag tror att vi satt i alla fall en egen, satt på en egen เสียฟังแม่หนูขอโทษกับสุดที่ทุกอย่างที่หนูเฮ็ดให้พ่อเสียใจเมื่อนี้พ่อจากหนูไปใจสลายแห้งถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้หนูกับพ่อได้พูด Nej, men vi har ju satt en båt som var just med databasändringar. Så den här ska bli med och de andra grejerna. Men ขอให้พ่อ det ไป är สู่ bara สุขติ den พ่อต้องมองหนู den ขอให้พ่อ huset ไป som อยู่ är บนสวรรค์บนฟ้าขอให้เบิ่งหนูประสบความสำเร็จถึงฝ่าเด้อพ่อเทวดาของหนู Här har vi databasändringar.
นี่ De พี่น้อ har ง ju สิ่ง läst ที่ efter, น้อง när man พู lever ด så ไว้ mycket att elkonsumentปีที่แล้ว sig så är det snabbt. นั่นก็คือ Nästan online. พ่อของน้องก็ได้เสียชีวิตไป Så får man ที่ bestämma. เขากว่าปีแล้วถ้าเป็นประเภทนี้อีสานคนอีสานมันเท่าหลังจากที่เสียชีวิตแล้วครับถามมีเงินมีครับเกิดสิทับบุญเนาะพี่น้องเนาะทับบุญแจกเขาหรือว่าถ้าผู้ใดมีเงินหลายก็เฮ็ดบุญกฐินจังซี่ก็เลยอุ้งอิงก็เลยบอกกับพ่อนี่นะว่าพ่อหนูอยากแก้บุญ Jag tar bort den. เฮ็ดบุญแจกเขาให้พ่อผมก็โชว์กับว่ามันก็สิยากอยู่บ่มันบ่ยากเด้แต่ว่าถ้าจับต้องไปจับที่อุบลเด้อพ่อโชว์เพราะว่าของ Men varför står den på in progress då? น้องก็ว่าจะเสร็จแล้วก่อนซ่อนหลายแล้ววันนี้ในเนื้อหาสาระสำคัญก็คือถ้าจัดบุญจัดการจัดงานมันก็ต้องใส่เงินหลายแล้วก็ในใจน่ะก็อยากเอาหมอลำไปลงเอารถแห่ไปลง Så var det säkert. Jag kanske jag som eftersom vi pratar om det så kan det vara ให้ en พ่อ bra อยู่ทางฝ่าฟังว่าตอนนี้ลูกสาวพ่อได้มาเป็นนางเอกหมอลำวงไงวงสาวหน่อยเป็นประเภท Ja, men jag har i alla fall kopplat med. Nu har jag ลูกนาง kopplat ต้อง med. เรียนแล้วในระดับหนึ่งละไปก็อยากให้พ่อเห็นตรงนี้น้องพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นความคิดของนิดหน่อยที่ถือว่า16 ปีคิดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยยอดกตัญญูละไปยอดกตัญญูแต่ว่าสำหรับถ้าจัดการจัดงานที่ดีพ่อโจกับว่ามันก็บ่ยากแต่ว่าสมมติว่าถ้าเอาวงเงยไปมันกับค่าใส่ใจมัน Vilka då? กระหลายอยู่ถึงแม้ว่าพอเราไปซอยซื้อๆแล้วแต่ว่าเรื่องบุคลากรในวงเดย์บุคลากรในวง300 กว่าชีวิตเท่ากับต้องเอาการแรกเพิ่มขึ้นพี่น้องมันกับสีหลายอยู่ทั้งการเงินจัดการจัดงานแล้วเป็นสิผมว่าก็ทำก็4-5 แสนซึ่งลูกสาวลาผมยิ้มมาเรื่องทำหนูก็มีเงินได้พอที่หลังมีเงินทุกคนหลาย Så det, nu står den på Thomas, men egentligen är det... จะเป็นความน่ารักนายเอ็นดูของพี่น้องเนาะซึ่งว่าตัว Nu står det, är det på น้อง dagen? กับเบิ้ล Ska vi nästan, ska vi ta den till intesting om det är det? Men du testar egentligen hans båt och sätter den på dagen, eller är det mer än dag? Eller? ไอ้ล่ะเอานี่ล่ะเอาการงานนี่ล่ะ Är det inte... ใส่พออะไรเดี๋ยวพอจะออกให้ประมาณนี้ก็คือความหมายก็คือน้องก็เห็นหน้าที่ของน้องไปถ้าเพลงดังเพลงเงียงมากYouTube มันได้เงินหลายจังซี่เรียนได้เงินหลายพอสิเก็บของน้องดีไปไว้ถ่ายลูกเต้าไว้ถ่ายลูกเก็บบุญให้ได้สมดังปรารถนา Vet du hur det går med den här prisberäkningsprogrammet หลัง som จากที่ว่ากันว่าเพลงนี้ Det har เพื่อ han. เขาสาอายของให้เอจิติศักดิ์อัด2 มื้อพี่น้องมื้อแรกอัดมาแล้ว Oj. มื้อแรกอัดมาแล้วจนได้ซ้ำมื้อ2ซึ่งว่านี่ก็ถือว่าน้องผู้หญิงนี่เริ่มชินกับเนื้อเพลงเริ่มชินกับจังหวะก็เฮ็ดได้ดีขึ้น För det kommer jag ihåg när jag hade springturné, för då var det en av resorna så roligt, de skulle verkligen vara 4 poäng för det. För springturné, då tyckte jag att vi borde minska, det skulle vi nog inte ha gjort kanske. ถ้ามันได้2 ล้านวิวมื้อเดียวพอโจสิให้หยังหนูพอโจบอกว่าพ่อให้ท่องเลยให้ท่องผ่านเดือนก่อนเลยพรุ่งนี้บอกว่าพ่อเอาท่องแล้วเสียวหยังพอโจก็แม่นว่าเสียวหยังกันอยากได้iPad อยากได้ iPad Sen eftersom det är kvar som inte har dragit in som เสียวหยังเครื่องก็ได้ barnen till på kommunen, นั่งดีใจกันเองก่อน kommer vi hinna med där? Det känns kanske inte så ลูก klokt. ตาแก๊สใช่ไหมพร้อมประชันเอานี่คือเรื่องเล่าน่ารักน่าสนใจเรื่องเล่าที่ว่าเด็กน้อยกตัญญูผู้หนึ่งที่เดินตามหาฝันตอนนี้ประสบความสำเร็จไปว่าที่ว่า90%แล้วก็ว่าได้ก็ฝากพี่น้องติดตามเชียร์น้องผู้มีไว้จะคนได้พี่น้องเด้อลูกหลานบ้านเฮาสำหรับวันนี้พ่อใหญ่กับศิลาพี่น้องไปแต่เพียงสำนีขอ Men กล่าว det คำว่า syns ขอบ inte คุณ mer, ครับ jo så syns det lite gömt. Det blir lite gömt för mig. Jag såg 1% av ditt hår ungefär. Så. Ja.
Kanske kan du ta dig dit billigare än du tror. Momondo. Stay curious.ครับผมก็เป็นนักดนตรีที่แบบขอบคุณนะครับวันนี้นะครับพี่สาวนะครับ เจ้าภาพนะครับ พี่ใหญ่ใจดี มอบรางวัลให้ทุกท่านเลยนะ นะ ค ค รั รั บบ ในก็ติดตามครับลูกหลานกับน้องทีมงานยอดเยี่ยมสำหรับแพง ตำบลเหล่าใหญ่อำเภอศรีนารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่กำลังใจสู่งานนะครับผมเป็นนักดนตรีที่แบบไม่ดับเป็นที่อื่นคนอื่นไม่ได้อันนี้นักร้องครับอันนี้ครับอาจารย์เบาหิวอันนี้อาจารย์เบาหวานอาจารย์ตังเราเบอร์กีตาร์ครับฉายาละมาเลยบอกอาจารย์ตังร้อยเมียบอกนี่ครับตังร้อยเมียตังร้อยเมียเมียมีแต่กับเธอเมียที่เธอบอกนี่อันนี้อาจารย์อะไรนะเนี่ยอาจารย์เซน่าหอยอาจารย์เปลี่ยนครับมือแซกอาจารย์เปลี่ยนอาจารย์เปลี่ยนเป็นเล่น มือบอกด้วยสอบแล้วฝึกงานนะเย้นะครับผมสุดยอดนะครับผมสู้ๆเองพี่สาวเนี่ยขอบคุณครับนะครับขอให้พี่สาวอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยเอาดีมีแรงดู บ้านมะนาวตำบลเหล่าใหญ่อำเภอศรีนารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ เนี่ยของดีจากมีแห้ง มาลัยทั่วถึงทุกท่านเลยนะครับบนรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับรถแห่รำเพลินเต้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่วยหนึ่งนะครับ Men annars sa att han skulle väl titta också där. Jag vet inte om han är riktigt viktig i många av jag uppfattade det som att han skulle titta lite på det. Och ja. เดี๋ยวประจุมา ว่าตัวบางพอว่ายุสิทางครับ Men om det blir bra, om det ska långt fram så kan det bli den här delen. เลือกเขาสาย นะครับ เลือกเขาสาย Det drar ju inte ก็มาใส่แล้วกินเองก็ได้นะกินง่ายกว่า när
då om de vill sitta där kan de göra så här. Det gjorde jag ett halvår sedan. Det är fortfarande knappt. Ja, men det står inte att det ska avslutas på förfallodagen. Framgår inte någonstans.ต้องคิดแต่มากมันขึ้นนี่เลย Men det var även längre fram där, var det inte det? มันก็ลงไปเลย Så de vill kanske göra det ett halvår innan. De kanske vill annullera ett halvår i förväg. Då är det inte ไอ้ลูกไข่เป็นนิสัยยังไงมัน det får se. ก็อยากให้คนเราบอกว่านั่นแหละแบบมันเป็นสมจริงสมจังนั่นแหละครับ ขึ้นลงไปลงมาต้องมือลงเลย ไม่ได้รู้ว่าอะไรพูดเล่นอะไรพูดจริงใช่ไหมต่อไปนะถ้าเราฟังได้ยินพร้อมแบบนี้เราทำคลิป มันเป็นยังแล้วผู้ไทยอ่ะ ปล่อยเมื่อคนเที Det ยน ges ว่า ett webbformulär då, ungefär som kan göra annulleringen så ska det längre fram i tiden och så ska den ha เราเป็นการจับวัดเทียน nya bevakningslistan, den som inte längre har ett listor. ว่าเอาเยอะต้นละ Därför att om vi annullerar något i förväg kan vi inte göra ändringar. Det är det. อย่างนี้อย่างกูผิดกูอยู่แล้ว Men var inte det så bra att vi har gjort så นี่ลูกชนลูกหยอกลูกเอาจริงลูกเล่นลูกนั่นกันไม่โอ้ยเนาะลงมานั่งหยิบปุยๆเดี๋ยวนี้ ผู้ใดว่าลูกกูผู้ใดว่าลูกกูหัวซักได้คนพร้อมได้เว้ย ยิ้มเดี๋ยวนี้ยิ้ม นั่งคนเชียร์ทุกอย่างบอกว่าทำงานต้องเขาบอก Men då är det smidigare, då kan vi få bekräftelse. Då kan man ge bevakningslistan och แล้วจากสิว่าคู่พ่อลูกหยอกกันเองหยอกแกมนั่งไปเองมันก็จะด้วยมันก็จะมีภาษาใส่เงี้ยไอ้ที่นี่ก็ติดตามยกเนี้ยได้สั่งว่าเราส่งเนี้ยได้สั่งไอ้ที่เราติดตามมันละด้วย วันนี้เป็นคนเดียวเลย อันนี้ก็ดีชีดีใครเห็นมันมนไหนไม่มีสีสันมันก็บันเทิงครับ อย่างนี้แหละคือโซเชียลผมมีอธิบายเนี่ยแต่ก่อนหนังทีวีเห็นป่ะผู้ใดเป็นตัวโกงย่างเขาตลาดไม่ได้แบบว่าหยิบแค่ det är lite tråkigt อัน att นี้ก็ยังเหมือนกัน kunderna มัน klagar บ på อก det ว่า här. นี่ Inte เปลี่ยน att หลัก de เปลี่ยนหลักอันนั้นนี่เป็นหนักเร็วๆเลย annullerar så smidigt. De vill bli av med จริง försäkringen. ไม่ได้จะไปว่าอย่างฉันไม่ได้เสียโอ้กูก็นานรับไม่ได้รับไม่ได้แล้วแสดงว่ามีจะจัดสาวหน่อยคอยติดตัวว่าในจะในสังคมอิจฉาทีมงานอิจฉาน้องนุ่งอิจฉาบุคลากรสาวหน่อยที่ว่าสั่งสำนักไหนบ้าไปแล้ว มีอีก10 อีโมที่กันแบบเนี้ยที่Men varför ska våran ตอนนี้กำลังถ่ายวีครับนั่งถามหาพอ våra så går det slag ju supersnabbt. พอเสาร์ผมตื่นเก้าโมงครึ่งต่างนาฬิกา Svältbank, då kan den vara i långa högar som helst i den. น้องหน่อยจะทักหาที่มันนำเพชรว่าคิวจบประมาณบ่ายโอเคเสร็จประมาณบ่ายโอเคพอตั้งกลุ่มไม่ได้กลุ่มโทรกันมียังโจอยู่ที่นั่นเลยสนุกคอยตั้งกลุ่มให้แล้วคอยดึงองยิงดึงไดมอนด์ดึงสมาชิก Teacher med automatiska glasögon. เห็นเอ็มวีเราจะคุยกับน้องกับลูกหลานเราเรื่อยๆสนุกเดี๋ยวคอยบ่ายโมงคอยตื่นอีกจะเที่ยงคืนคอยในนั้นจะยิ้มเลยสนุก Fast synd, det tror jag alla blir ถามมัน jätteledsen เขาไปสนุกตื่นแต่ว่าหลานเราจับนั่นมากเลยนี่แหละนี่เขาบริสุทธิ์ซื้ออาหารในของไทยขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณ FC พี่ๆน้องๆติดตาม Ja. ผลงานชิ้นล่าสุดของใครน้ำเพื่อนยินดีเลยก่อน Ja, jag บริษัทนั้นอีกครั้งเขาไม่ได้บริษัท vet inte om det var exakt det var. Det här เขา var att de เร็ว bokade. ทักหาใครบริษัทหลังไม่บริษัท Det var att de bokade en fika. Jag ค vet ณะ inte om อีก det ค var รั้ง exakt เขา idag. คณะอีกครั้งเขา Men jag har inte tittat eller คือจะกูจะมาเบิดมือทั้งแต่งทั้งกูบ่มีค่าไปเลยเป็นว่าคือจะกูบ่มีค่าในตัวหนึ่งสินะ FC อะไร Men just det här. เหตุการณ์เดียว
แข็งๆเราอีกบ่เย็นนะอ่านบอกคอมเมนต์มันท้อใจเนาะห้าบางแค่คอมเมนต์พี่น้องเข้ามานะ Ja, då skiter vi i det. Det blir inget som är på slutet. ด้วยเป็นด้วยเลยด้วย Är det något mer med det? เป็นคำพูดสั้นๆที่เขาพิมพ์ลงไปคันที่คุยกันยับก็เลยเขาไม่ได้คิดตามอีกอย่างก็เราแยกออกนะ เขาอยู่กับโซเชียลเนาะเดินที่ผมยิงทางมาอย่างจีนี่ว่าอย่างนี้มากสิจีนี่มากแต่ถึงไงกับบอสเซฟชื่อเขาเจ้าอะไรผมเคยยอมได้อย่างจีนี่เลยจะน่าอีนะที่ดินแม่ทั่วขันไปลงท่านเองมันก็รู้สึกว่าท่านเองไม่ผ่านนะพูดเราประมาณเรา Vad är det bästa på den här 94 hundar? มีจะเล่าตัวอะไรนี่ทุกอย่างที่เราถูกแต่ว่าอะไรเขาได้ดีนะถูกมองไปถูกมองเปี้ยงแต่ว่าคือวันนั้นเห็นแล้วผลมันจริงก็คือ Men du har väl varit på det då? จำนวนยังไม่แม่นไม่ได้ใส่ไม่ได้ดูไหม ก็คือเพราะว่าที่นี่ผ่านจาก5 ชั่วโมงไปมันเข้า เดี๋ยวบอกว่ามันเขาหูเรียกตื่นกันบ้างตื่นกันว่าพอไปอยู่บ้านแห่งคือได้ชั่วโมง Idag klockan แต่แม่ 16.45. คือมันเด็กมันได้จำลองแล้วเดี๋ยวไปจำลองลงมาแล้วที่ปล่อยไปเรื่อยๆไปมันก็ยุ่งต้องกันอย่างไม่เคยยืนมั่งยืนบอกแล้วมันได้อีกนะ Nu har ni inte glömt bort den här alkoholen. Tack så mycket. Hej. Ska du byta den gamla iPad till nya iPad 14? De har reklam precis. Det är precis som det varit persienn på det här fönstret ser man inte. På det här fönstret så det kommer så mycket snö. Alltså, nästan så man kan inte titta Titta. ut. En timme, jag sätter på en timme. Ska ladda upp på min Facebook. Ja, det måste vara en timme. Ja, jag vill. Eller en timme, det räcker kanske. Men ni det